จากเรื่องของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับคุณผู้ชมครับไปดูความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางกันบ้างระหว่างทางด้านอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสรวมถึงในส่วนของกลุ่มฮูตีนะครับที่กำลังดำเนินการปกป้องพื้นที่ทะเลแดงโดยพวกเขานั้นเข้าไปโจมตีนะครับเรือบรรทุกสินค้าโดยบอกว่าพวกเขาจะเป็นหนึ่งเดียวกับทางด้านฝั่งของกลุ่มฮามาสนะครับหรือว่าฝั่งของชาวปาเลสไตน์นั่นเองล่าสุดครับอับดุลมาลิกอัลฮูตีผู้นำสูงสุดของกลุ่มฮูตีนั้นก็บอกว่าเวลานี้พวกเขากำลังจะดำเนินการในการที่จะโจมตีไปยังเรือบรรทุกสินค้าต่างๆที่กำลังมุ่งหน้าสู่แหลมกูโทบซึ่งอยู่ปลายสุดของทวีปแอฟริกาจากเดิมเป้าหมายหลักมีแค่เรือที่แล่นผ่านทะเลแดงเพื่อมุ่งหน้าไปยังคลองสุเอตของประเทศอียิปต์เท่านั้นทางด้านอับดุลมาลิกอัลฮูตีนั้นย้ำว่าการขยายวงโจมตีนั้นมีเป้าหมายเพื่อกดดันให้สหรัฐและอังกฤษนั้นต้องไปช่วยกันยุติปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในฉนวนกาซาโดยตลอดหลายเดือนที่ผ่านมากลุ่มฮูตีนั้นยิงขีปนาวุธโจมตีเรือสินค้าหลายลำในทะเลแดงทำให้บริษัทขนส่งสินค้าบางส่วนนั้นต้องเปลี่ยนเส้นทางด้วยการเดินเรือผ่านแหลมกูโทบแม้จะเป็นทางอ้อมที่ใช้เวลาเดินทางนานขึ้นถึง2 สัปดาห์และทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับในขณะที่สื่อของรัสเซียเองนั้นครับได้มีการรายงานข่าวว่ากลุ่มฮูตีนั้นมีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือว่าไฮเปอร์โซนิกไว้ในครอบครองและจะประสบความสำเร็จในการทดลองใช้งานก่อนหน้านี้กลุ่มฮูตีเคยอ้างว่ามีแผนการสู้รบทางทะเลที่จะสร้างความประหลาดใจให้กับสหรัฐและชาติพันธมิตรแต่ว่าหลังจากที่ผ่านมาพวกเขาส่งโดรนแล้วก็จรวดครับเข้าไปโจมตีเรือบรรทุกสินค้าพวกเขายังไม่สามารถที่จะโจมตีเรือรบนะครับหรือว่าเรือพิฆาตของสหรัฐอเมริกาได้เลยแม้แต่ลำเดียวเนื่องจากว่าถูกยิงสกัดได้ไว้ทั้งหมดนะครับอย่างไรก็ตามสหรัฐและอังกฤษก็ได้เรียกร้องหน่วยงานตรวจการทางทะเลของสหประชาชาติยกระดับการทำงานเพื่อปิดช่องทางการขนส่งขีปนาวุธไปยังท่าเรือทางภาคตะวันตกของเยเมนซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มฮูตีการเรียกร้องดังกล่าวนั้นมีขึ้นระหว่างการรายงานสรุปวิกฤตเยเมนของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติซึ่งประเทศสมาชิกถาวรยังมีความเห็นที่ไม่ลงรอยกันโดยจีนและรัสเซียย้ำว่าทั้งอังกฤษและสหรัฐนั้นไม่มีอำนาจในการไปโจมตีสถานที่ยิงขีปนาวุธของกลุ่มฮูตีในเยเมนส่วนการครอบครองขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงของกลุ่มฮูตีทางการสหรัฐยืนยันว่าตามรายงานข่าวนั้นยังไม่เป็นความจริงโดยย้ำว่ายังไม่พบสิ่งที่บ่งชี้ว่ากลุ่มติดอาวุธดังกล่าวสามารถเข้าถึงยุทโธปกรณ์ชนิดนี้ได้แล้วก็ล่าสุดนั้นครับก็มีการรายงานข่าวกันนะครับว่าทางด้านสหรัฐก็ส่งคนไปคุยเจรจาลับกับทางด้านอิหร่านเพื่อให้อิหร่านนั้นกล่อมฮูตีให้ยุติการโจมตีเรือบรรทุกสินค้าในพื้นที่ทะเลแดงด้วยครับนอกจากนี้นะคะมีการเปิดเผยของแหล่งข่าวของเจ้าหน้าที่ของกลุ่มฮูตีว่ามีการจัดการประชุมลับร่วมกันกับกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์แล้วก็กลุ่มฮามาสนะคะโดยตัวแทนที่เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้มีการประชุมเกิดขึ้นที่เลบานอนมีทั้งกลุ่มฮามาสมีทั้งกลุ่มยิฮัดอิสลามแล้วก็แนวร่วมประชาชนปลดปล่อยปาเลสไตน์การประชุมครั้งนี้เป็นการพูดคุยวางแผนแนวทางการประสานงานต่างๆเพื่อต่อต้านกองกำลังของอิสราเอลเนื่องจากว่าผู้นำอิสราเอลยังคงมีการปฏิบัติการในการส่งกำลังภาคพื้นดินเข้าสู่ทั้งเมืองราฟารวมไปถึงที่ฉนวนกาซาด้วยขณะที่ผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันอิสราเอลพลโทเฮอร์ซี่ฮาเลวีเตือนแบบนี้เลยนะคะว่าตอนนี้อิสราเอลกำลังเผชิญหลายด้านไม่ว่าจะเป็นทางทิศใต้ในฉนวนกาซายังเจอกับกลุ่มฮามาสหรือว่าถ้าเกิดเป็นทางเหนือก็เจอกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในการยิงจรวดโจมตีข้ามพรมแดนหรือแม้กระทั่งเขตเวสต์แบงก์เองก็ตามขณะเดียวกันยังคงต้องเฝ้าระมัดระวังเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยค่ะในขณะที่ทางด้านฝั่งของผู้นำอิสราเอลนะครับอย่างนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนั้นยังคงที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอย่างน้อย2 สำนักของสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าตอนนี้ที่ประชุมของคณะรัฐบาลระบุย้ำชัดนะครับว่าอิสราเอลนั้นจะเปิดปฏิบัติการในราฟาซึ่งจะใช้เวลาหลายสัปดาห์แผนการสำหรับปฏิบัติการในราฟาไม่ว่าจะเป็นการรุกหรือว่าขั้นตอนในการอพยพประชาชนพลเรือนออกจากเขตสู้รบและได้รับการอนุมัติแผนดังกล่าวนี้ในขณะที่ประชาคมระหว่างประเทศและผู้ที่มีความพยายามหยุดสงครามด้วยกันพยายามที่กล่าวเท็จเกี่ยวกับกองกำลังของรัฐบาลและบอกว่านายกรัฐมนตรีอิสราเอลนั้นพยายามให้เกิดการเลือกพวกเขานั้นพยายามที่จะให้เกิดการเลือกตั้งใหม่โดยทางด้านเบนจามินเนทันยาฮูนั้นบอกว่าเขาก็ไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็พูดว่าสิ่งที่ทางด้านในส่วนของชักซูเมอร์นะครับซึ่งเป็นสมาชิกเสียงข้างมากในวุฒิสภาของสหรัฐที่ออกมาบอกว่าอิสราเอลนั้นควรที่จะมีการเลือกตั้งใหม่เบนจามินเนทันยาฮูบอกว่าการพูดแบบนี้มันไม่เหมาะสมไม่ควรทำแบบนั้นกับพี่น้องประชาธิปไตยการพยายามแทนที่ผู้นำที่ได้รับเลือกมาในระบอบประชาธิปไตยซึ่งเป็นพันธมิตรที่เข้มแข็งกับสหรัฐถือว่านี่เป็นเรื่องที่ผิดพลาดบอกยอมรับไม่ได้นะครับในเวลาที่บอกว่าอิสราเอลนั้นยังอยู่ในช่วงสถานการณ์ของความขัดแย้งดังนั้นจะมีการจัดการเลือกตั้งขึ้นหรือไม่นั้นครับมันไม่ควรที่จะมีขึ้นในเวลานี้และ
ประเทศที่เป็นพันธมิตรด้วยกันอย่างสหรัฐอเมริกาก็ไม่ควรที่จะพูดเรื่องนี้ในเวลาดังกล่าวด้วยครับ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ